วัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เอกนัทสตูดิโอครับวันนี้ก็มาถึงไพ่ใบที่12ครับหรือว่าไพ่ Knight of Swords นั่นเองไพ่ใบที่12ในธาตุลมนะครับหรือว่าไพ่เซตดาบนั่นเองไพ่ Knight of Swords ครับ Knight ก็คืออัศวินคำว่าอัศวินก็คือคนที่เป็นวัยรุ่นคนที่ร่างกายแข็งแรงหรือว่าคนที่เต็มไปด้วยพลังอันนี้ก็จัดอยู่ในประเภทของอัศวินทั้งหมดอัศวินก็คือคนที่กระฉับกระเฉงคนที่คล่องแคล่วครับแต่คราวนี้จะคล่องแคล่วหรือว่ากระฉับกระเฉงไปในเชิงไหนเนี่ยให้ดูจากธาตุของเขาแล้วก็ให้ดูจากประเภทของไพ่ดังนั้นเมื่อเราดูจากประเภทของไพ่ครับไพ่ที่เป็นไพ่ดาบเนี่ยก็จะเป็นคนที่คล่องแคล่วครับแล้วก็เป็นคนที่มุทะลุดุดันเป็นคนที่เขาเรียกสายไฟนั่นเองชอบลุยชอบสู้ชอบบู๊ชอบล้างผลาญดูง่ายๆครับจากหน้าไพ่ครับที่ผมวาดออกมานะเราจะเห็นเลยว่าบรรยากาศเนี่ยมันเป็นหน้าผาครับหน้าผาแล้วก็เป็นจะเห็นว่ามีคบไฟอยู่ก็แสดงว่าเป็นตอนกลางคืนเมื่อเราเห็นว่าตอนกลางคืนครับแต่ถามว่าอัศวินคนนี้แคร์ไหมไม่แคร์ครับไม่สนด้วยลุยแล้วเจออุปสรรคเจอปัญหาเจออะไรครับก็สามารถฝ่าฟันไปได้คือถามว่าฝ่าฟันไปได้นี่คือพร้อมลุยนะแต่ถามว่าสู้ได้ไม่ได้คือไม่แคร์เป็นคนที่ไม่ได้สนว่าจะทำได้ไม่ได้แต่ว่าเมื่อเจออะไรขวางหน้าหรือว่าเจออุปสรรคอะไรคำว่าทำไม่ได้ไม่มีอยู่ในหัวเขาทั้งที่ว่าต้องมองว่าในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยจะทำได้หรือไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่งแต่ยังไงคนนี้ครับเขาลุยแน่นอนเมื่อสังเกตเห็นนะครับแม้แต่เป็นกลางคืนเขาก็จุดไฟไม่พอครับสังเกตว่าเราจะเห็นว่ามีหมวกอัศวินหรือว่าเป็นหมวกเกราะของเขานะครับเขาไม่ใส่หมวกอีกต่างหากคือพร้อมลุยแล้วก็เป็นคนที่กล้าเสี่ยงบ้าบินจนถึงขั้นบ้าบินเลยก็ได้ก็คือถอดหมวกวางไว้พร้อมลุยกับเสือครับทั้งที่ว่าด้านหลังครับไม่มีทางให้ถอยแล้วเป็นคล้ายๆหุบเหวคล้ายๆเป็นหุบผาไม่มีทางถอยแล้วคนนี้เขาก็มีแคร์ด้วยเขาสู้พร้อมสู้ครับทั้งที่เสือที่เข้ามานะครับดูเป็นเสือร้ายแล้วก็ตัวใหญ่มากแต่เขาตั้งท่าที่สู้เขาตั้งท่าที่พร้อมที่จะลุยอันนี้ก็คือคอนเซปต์ของไพ่อัศวินดาบครับเป็นอัศวินที่เขาเรียกว่าบูล้างผ่านแล้วกันเป็นคนที่ถ้าเป็นบุคลิกของคนก็เป็นคนที่ใจร้อนเป็นคนที่โผงผางเป็นคนที่พร้อมลุยข้อดีของคนที่เป็นอัศวินดาบครับก็คือคนที่ไม่กลัวอะไรเลยเป็นคนที่พร้อมจะลุยเป็นคนที่พร้อมจะสู้เป็นคนที่พร้อมจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรแล้วก็พร้อมที่จะลุยโดยไม่คิดว่าจะทำได้หรือไม่ได้อันนี้เป็นข้อดีแต่ข้อเสียของคนที่เป็นลักษณะคนอัศวินดาบนะครับก็จะเป็นคนที่โผงผางเป็นคนที่พร้อมจะลุยพร้อมจะไฟทั้งที่บางอย่างควรที่จะต้องถอยหรือว่าควรที่จะต้องใช้สติในการพิจารณาแต่คนประเภทนี้ไม่ครับพร้อมที่จะลุยโดยที่ไม่แคร์ด้วยว่าปัญหาตามหลังมันจะเป็นยังไงแล้วก็สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นหรือว่าเกิดความเสียหายขนาดไหนจนถึงทำให้ตัวเองเดือดร้อนไปถึงขั้นเสียชีวิตอย่างเงี้ยไม่เคยคิดครับดังนั้นก็อาจจะเป็นคนที่มุทะลุแล้วก็ทำอะไรโดยไม่คิดหน้าไม่คิดหลังจนเกิดความเสียหายเป็นอย่างมากก็ได้อันนี้ก็คือลักษณะของคนที่เป็นอัศวินดาบคนที่เป็นอัศวินดาบครับเป็นคนที่เขาเรียกว่ามั่นใจในตัวเองบางครั้งก็อาจจะมั่นใจเกินไปจนที่ใครจะมาตักเตือนหรือใครจะพูดอะไรก็ไม่ฟังถ้าเกิดว่าเรามีสติครับเราฟังให้ดีนะฮะบางครั้งเนี่ยการที่ตักเตือนเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากความที่ประสงค์ดีแต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่ควรทำแล้วเราก็ไปเชื่อเขามันก็กลายเป็นเราไม่มั่นใจในตัวเองทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้าเป็นในลักษณะของอัศวินเนี่ยก็คือไม่สนไม่แคร์ฉันจะทำยังไงฉันก็จะทำอย่างนั้นแต่ถ้าในเรื่องของความเป็นจริงครับอยากให้ทุกคนเนี่ยเวลาเราไปอ่านไพ่เนาะเราบางทีเราต้องเตือนคนที่หรือว่าเราต้องให้แง่คิดครับผมจะบอกทุกครั้งเลยว่าเวลาเราดูไพ่ครับหนึ่งอย่าใช้อารมณ์ของเราเข้าไปมีส่วนร่วมแล้วก็บางเรื่องถ้าเกิดเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะตักเตือนกันควรจะให้กำลังใจก็ควรจะให้กำลังใจควรจะตักเตือนก็ควรจะตักเตือนเรื่องไหนมันเป็นเรื่องลบๆหรือว่าเรื่องอะไรเข้ามาก็ไม่ควรจะไปขยี้ในเรื่องที่เป็นความเครียดของเขาแต่ควรจะให้กำลังใจกันมากกว่าเพราะว่าคนที่เขามาเวลาเขามาปรึกษาเรานะครับสังเกตว่าส่วนมากเนี่ยคนที่เขามีความสุขเขาจะไม่ค่อยมานึกออกไหมแต่ว่าคนที่เขามีปัญหาหรือว่าไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพในเรื่องของความรักในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องหน้าที่การงานอะไรต่างๆเนี่ยส่วนมากเขาก็จะมีปัญหาเข้ามาดังนั้นครับ
สิ่งที่เขาต้องการคือกำลังใจดังนั้นสิ่งที่เราให้ควรจะเป็นกำลังใจมากกว่าอัศวินดาบคือคนที่ไม่สนไม่แคร์ไม่โนสนโนแคร์โนอะไรทุกๆอย่างแล้วก็ไม่สนอะไรที่จะเข้ามากระทบกับตัวเองพร้อมจะลุยพร้อมจะไฟพร้อมจะเอาตัวเองเป็นหลักแต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะเสียหายได้ดังนั้นครับถ้าเราเจอคนประเภทนี้ครับบางครั้งเราไปเตือนเขาตรงๆหรือว่าจากไพ่เนี่ยมันมีข้อเตือนมาถูกไหมครับปัญหาแนวทางแก้ไขยังไงมันจะแก้ไขอะไรได้เนี่ยบางครั้งเราต้องใช้วิธีการที่เวลาจะคุยเนี่ยต้องรู้จักซอฟต์เพราะเรารู้จากหน้าไพ่แล้วว่าคนลักษณะพื้นฐานของเขาเป็นอัศวินดาบดังนั้นการที่จะไปพูดอะไรตรงๆแรงๆไม่ได้ครับอาจจะทะเลาะกันด้วยซ้ำนะอันนี้ก็ให้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะเวลาเราที่มีคนมาปรึกษาเราเวลาเราดูไพ่ครับมันก็จะทำให้เราอ่านคนได้ง่ายขึ้นบางครั้งการพูดตรงๆการพูดเป็นกลางแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นการที่พูดแบบทื่อๆครับบางครั้งมันก็ต้องมีศิลปะในการพูดต้องมีศิลปะในการคุยด้วยดังนั้นครับถ้ามองในเรื่องของหน้าที่การงานครับมันอาจจะต้องลุยอาจจะต้องสู้เนาะแต่ว่าถ้ามองในเรื่องของการเงินเนี่ยการเงินก็เป็นอะไรที่มันหามาได้นะแต่ว่ามันก็ต้องใช้พลังงานต้องใช้แรงกายแรงใจในการที่จะหาเข้ามาแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักครับบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องของการขัดแย้งในเรื่องของการที่คุยกันไม่ค่อยได้คุยกันไม่ลงตัวอย่างนี้ก็ได้หรือว่ากว่าจะได้ความรักมาครับมันต้องลุยมันต้องไฟอย่างนี้ก็ได้แล้วถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพครับอัศวินแข็งแรงแน่นอนครับแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของการเจ็บเล็กๆน้อยๆส่วนมากก็มันไม่ได้จากการเจ็บป่วยภายในอาจจะเกิดจากการที่ฟกช้ำดำเขียวอย่างนี้มากกว่าเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยระวังอะไรแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการงานอะไรอย่างเงี้ยครับคนจะเป็นงานอะไรที่ต้องไม่อยู่นิ่งเป็นงานอะไรที่ต้องลุยอย่างเงี้ยก็จะถูกฉลกครับหวังว่าจะเข้าใจในคอนเซปต์ของไพ่อัศวินมากขึ้นครับหรือว่าในออฟซอร์มากขึ้นยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ